บางทีเธอที่ยอมจะยืนยันและฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอเธอไม่เจอต้องเงียบเหงาไปไหวไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครที่ยังไม่คิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ตอนนั้นเธอทำทำไมใจรู้สึกอ่อนตอนนี้เธอทำทำไมใจหายร้อนยังอยู่ในใจไม่เห็นใจฉันยังไงก็จะไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดยังไงอันนี้คือปัญหาไม่ยังก็แค่ขาดเฟรมมันลอยไหลด้วยเข็มมาสื่อสารไม่ต้องพึ่งน้องพิราแค่คิด